ดีครับเพื่อนๆผมตุ้ยแมททอยนะครับวันนี้นะครับเราไม่ได้มากับรถก่อสร้างธรรมดาครับแต่เป็นรถขนขยะนะครับนี่รถกำจัดขยะครับโอ้โคตรเจ๋งเลยเพื่อนๆเพราะว่าเป็นสเกล1:20คันใหญ่มากนะครับ1:20นี่ก็นี่มีแบตเตอรี่กับที่ชาร์จมีให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไม่พูดกันเยอะครับไปแกะกล่องกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ let's go เย้ว้าวตอนนี้เราก็แกะกันมาแล้วนะครับจะเห็นได้ว่านะครับนี่ค่อนข้างจะหล่อมากๆครับเพราะว่างานเขาค่อนข้างสมจริงมากผมเขาบอกกันนะเพื่อนๆนี่2ล้อนี่นะเขาเป็น 4 wheel drive ครับขับเคลื่อนได้เลยนะครับไม่ใช่รถกระจอกที่ว่าวิ่งแค่ล้อหลังอย่างเดียวนะคือมัน4ล้อข้างหลังซ้ายกับขวาเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมีไซเรนมีทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็รีโมทนะไม่ใช่รีโมทธรรมดานะนี่เป็นรีโมท 2.4 กิกเพื่อนๆนะครับสามารถเล่นพร้อมกันกี่คันก็ได้ครับคลื่นจะไม่ซ้ำนะครับโอ้โหสุดยอดมากนี่ปุ่มนะเพียบเลยนี่ก็เป็นตัวเห็นไหมเห็นตัวเขาเรียกว่าตัวกำจัดขยะนะครับแบบรถเมืองนอกเลยนะครับผมนี่มีแบตเตอรี่นะเดี๋ยวเกิดมีคนถามผมว่ามีแบตเตอรี่หรือเปล่านี่มีแบตเตอรี่กับที่ชาร์จครับอยู่ข้างใต้กล่องนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมว้าวตอนนี้เราก็ใส่แบตเตอรี่กันเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่จะเห็นได้ว่านะครับนี่รีโมทนะครับ 2.4 กิกครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกันเลยนะครับเท่มากเพื่อนๆนี่เห็นอย่างนี้นะอย่าคิดว่าคันเล็กนะคันใหญ่มากครับแล้วไฮไลท์หลักนี่ดูตูดเขาซะก่อนมีถังขยะครับเพื่อนๆนี่มีถังขยะครับแบบจำลองมาเลยครับนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นที่บดขยะนะครับอุ้ยแบบเป็นรถแบบในยุโรปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวรถนะครับสตาร์ทกันเลยนะครับผม3 2 1ตัวนี้นะ3 2 1ไอ้ย่านี่มีไฟท้ายด้วยนะเท่มากเท่มากอุ้ยมีแต่ด้วยนี่กดปุ่มนี้เป็นแต่กดปุ่มนี้นี่ว้าวนี่ให้ดูเห็นชัดๆเลยนี่เห็นไหมครับเขาบดขยะครับนี่มีบดขึ้นลงด้วยนะแยก channel เลยนะบดขึ้นแล้วก็บดลงนะฮะเป็นการคายขยะนะครับกับดึงขยะเข้าไปในตัวรถนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับถ้ารถวิ่งทำได้แค่นี้นะครับผมไม่เอามาขายในแมททอยแน่นอนกดปุ่มนี้นะโอ้สุดยอดโอ้โหนี่ให้ดูเลยนะโอ้ยนี่โอ้ยเท่มาก แล้วขยะนี้เราสามารถเอาออกได้นะครับเนี่ยสามารถเอาออกได้เลยครับสวยงามมากครับนี่เฉพาะ100คันแรกนะครับที่เขาแถมให้นะครับต่อไปเขาอาจจะไม่ได้แถมให้นะฮะดังนั้นรีบๆตัดสินใจซื้อนะครับหลังจากนั้นยังไม่พอครับนี่เราเปิดตัวนี้ได้ครับโอ้ยเท่มากนี่เปิดตัวนี้ได้เดี๋ยวให้ดูนะเห็นไหมแล้วก็เราสามารถนะครับนี่ให้เขาเทขยะทิ้งออกมาได้ครับแบบนี้นะครับงานสวยจริงนี่แบบนี้นะครับโอ้ยอลังการงานสร้างมากอ่ะจริงๆเลยนะคือใครจะไปเชื่อครับนึกว่าคันเป็นหมื่นครับจริงๆราคายังอยู่ไม่เท่าไหร่เองนะครับถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ถูกมากครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันด้านหน้านะครับแบบนี้นะครับผมให้ดูการทำงานนะครับว่าเขาแยก channel นะครับแล้วพลาสติกนะเป็น ABS นะครับอย่างดีนะครับไม่ใช่พลาสติกกะละมังแบบของเล่นถูกๆนะครับนี่ขอบอกเลยครับสุดยอดมากเดี๋ยวเราจะมาปิดตัวนี้ก่อนโอเคแบบประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับเมื่อกี้นะครับเรายังไม่ได้มาชมด้านหน้ากันนะฮะตัวนี้นะครับสตาร์ทนี่ว้าวไอ้ยะสุดยอดนี่เดินหน้าถอยหลังได้แล้วรถเขาจะไม่วิ่งเร็วเกินไปนะรถก่อสร้างเขาจะวิ่งช้าๆครับมันถึงจะสมจริงครับว้าวสวยจริงสวยมากเนี่ยดูดิมีไฟเลี้ยวด้วยโอ้ย
ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคและตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาเปิดตัวนะครับคนแรกกันเลยนะครับที่พอเขารู้นะครับว่าผมนะครับสั่งรถตักขยะนะครับคันนี้นะครับพอเขารู้นะครับว่าผมนะฮะสั่งรถยี่ห้อ Mercedes-Benz มานะครับเป็นรถเทขยะจากยุโรปนะครับโอ้เท่มากครับเขาก็มารับถึงที่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวกันเลยนะครับผม3 2 1ปั๊มปั๊มปั๊มเย้สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีพี่ๆทั้งสองนะครับชื่อพี่อะไรกันบ้างครับพี่นัทกับพี่อะไรครับพี่เนทพี่นัทกับพี่เนทนะครับว้าวหล่อทั้งคู่กันเลยทีเดียวนะครับก็ทำไมครับถึงชอบรถทำไมถึงชอบครับสวยไหมสวยเหมือนจริงไหมครับเหมือนจริงเลยคันใหญ่ไหมครับคันใหญ่ไหมครับคันใหญ่ครับนี่ของจากแมททอยต้องคันใหญ่อยู่แล้วนะครับก็เห็นแล้วประทับใจไหมครับพี่กับออปชั่นของเขาประทับใจว้าวมากไหมมากเลยเนาะครับผมแล้วพี่ทั้งสองมาจากแถวไหนครับผมมาจากแถวบึงกลุ่มหรือเปล่าบึงกลุ่มว้าวครับก็ยังไงขอบคุณมากๆเลยครับหากเพื่อนๆนะครับอยากได้ของเล่นสุดเจ๋งแบบนี้นะครับนี่ผมขอบอกเลยนะพี่เขาทั้งสองนะเขาไม่ได้ซื้อแค่คันเดียวนะครับ3 2 1ปั๊มปั๊มปั๊มนี่เขาจัดเต็มนะครับเขาจัดเต็มนะครับ3คันกันเลยทีเดียวนะครับนี่เขาบอกว่ารถดำวันนี้รถดำหมดไม่งั้นพี่เขาจัดไปอีกนะครับนี่ขอบอกเลยนะเพื่อนๆก็ยังไงนะครับหากเพื่อนๆนะครับอยากได้ของเล่นสุดเจ๋งแบบนี้นะครับผมต้องซื้อกับที่ไหนครับแม็กพอขอบคุณมากเลยครับผมหากเพื่อนๆนะครับต้องการสั่งซื้อนะครับโทรสั่งได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตามนี้เลยฟับนี่0847646457ย้ำนะครับ0847646457ไลน์แมททอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ www.matter.com ย้ำนะ www.matter.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงวันนี้ตุ้ยแมททอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันนะครับได้ครับผมเดี๋ยวเราจัดเต็มกันต่อเลยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับเย้บ๊ายบายครับท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเท่จากตุ้ยแมททอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามเลยนะกดถ้าพลาดแล้วหาว่าไม่เตือน